โยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องอนาถบิณฑิโกวาทสูตรว่าด้วยเรื่องการอาพาธของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นอุบาสกผู้ได้รับเอตทัคคะคือเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในด้านทายกเมื่อผู้ให้ในบรรดาบาสกเนี่ยนะก็คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยเป็นผู้ให้อย่างยอดเยี่ยมส่วนอุบาสิกาก็ได้แก่นางวิสาขาแต่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดีนางวิสาขาก็ดีก็อยู่ในเมืองสาวัตถีเหมือนกันวัดก็อยู่ใกล้กันวัดของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็คือวัดพระเชตวันวัดของท่านนางวิสาขาก็อยู่ปุปหารามก็อยู่ใกล้กันพระพุทธเจ้าก็เสด็จประทับทั้งสองวัดแต่เรื่องในวันนี้กล่าวถึงการอาพาธของอุบาสกเมื่อพูดถึงว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านทำบุญมากได้รับเอตทัคคะในด้านทายกคือผู้ให้แต่เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ป่วยอาพาธหนักและขณะที่อาพาธหนักเนี่ยก็ได้รับทุกขเวทนาเป็นอย่างมากอ้างอิงพระไตรปิฎกเล่มที่14มัชฌิมนิกายอุปริปันธาสว่าได้เรื่องอนาถบิณฑิโกวาทสูตรปรารภการอาพาธของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีข้อความว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีพระนครสาวัตถีสมัยนั้นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีอาพาธทุกขเวทนาเป็นไข้หนักจึงเรียกบุรุษคนหนึ่งมาสั่งว่ามาเถิดพ่อมหาจำเริญพ่อจงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับแล้วจงถวายบังคมพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงกล้าวตามคำของเราบุรุษนั้นได้ไปยังวัดพระเชตวันได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้ารายงานให้ทรงทราบว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีอาพาธทนทุกขเวทนาเป็นไข้หนักขอถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงกล้าวก็คือมาลาเนี่ยนะสั่งให้คนมาลาหรือมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบถวายบังคมก็คือมาลาท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยท่านคงมาเองไม่ได้ก็เลยใช้ให้คนมาลามากราบถวายรายงานแล้วก็มาลาด้วยแหละกราบลาและต่อจากนั้นบุรุษนั้นก็เข้าไปหาพระสารีบุตรอย่างที่อยู่ก็ไปกราบเรียนท่านพระสารีบุตรให้ทราบว่าท่าน
อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยเป็นไข้หนักและก็ขอนิมนต์พระสารีบุตรไปที่เรือนของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีด้วยอืมคือไปกราบรายงานถวายรายงานพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบและต่อจากนั้นก็ไปรายงานให้พระสารีบุตรทราบแล้วก็นิมนต์ท่านมาที่เรือนด้วยอืมพระสารีบุตรทราบดังนั้นแล้วจึงรับนิมนต์ด้วยดุษณียภาพครั้งนั้นแลท่านพระสารีบุตรนุ่งสบงทรงบาทจีวรมีท่านพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะก็คงจะไปชวนพระอานนท์ไปด้วยนะไปไหนก็ต้องไปเป็นพยานนะเพื่อว่าพระอานนท์จะได้จดจำคำที่ท่านพระสารีบุตรเนี่ยได้แสดงกับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีได้แม่นยำทั้งสองรูปทั้งพระสารีบุตรทั้งพระอานนท์เถระเนี่ยก็ยังไปนิเวศของท่านอนันตกะเบญฑิกาเศรษฐีนั่งบนอาสนะที่เขาจัดไว้ต้อนรับนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงกล่าวกับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีว่าท่านข้าบดีท่านพอทนได้หรือพอเป็นไปได้หรือทุกขเวทนาทุเลาไม่กำเริบความปรากฏความทุเลาเป็นที่สุดไม่ปรากฏความกำเริบหรือก็คงจะเป็นสำนวนในสมัยนั้นนะทนได้ไหมทุกขเวทนาไม่กำเริบหรือทุเลาไหมอืมอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกล่าวกับพระสารีบุตรว่าข้าแต่ท่านพระสารีบุตรผู้เจริญข้าพระเจ้าทนไม่ไหวเป็นไปไม่ไหวทุกขเวทนาของข้าพเจ้าหนักกำเริบไม่ทุเลาปรากฏความกำเริบเป็นที่สุดไม่ปรากฏความทุเลาเลยอืมก็ถามเขาถามก็ตอบตรงนะอาจจะเป็นสำนวนในสมัยนั้นว่าเวลาเขาถามท่านเศรษฐีก็ยังมีสติดีอยู่นะเขาก็ถามเป็นประโยคแรกคือท่านคหบดีท่านพอทนพอเป็นไปได้หรืออืมเศรษฐีบอกว่าทนไม่ไหวเป็นไปไม่ไหวประโยคต่อไปว่าทุกขเวทนาทุเลาไม่กำเริบท่านเศรษฐีก็บอกว่าทุกขเวทนาของพระเจ้าหนักกำเริบอืมแล้วก็ไม่ทุเลาข้อต่อไปว่าความปรากฏทุเลาเป็นที่สุดท่านตอบว่าความปรากฏกำเริบเป็นที่สุดท่านถามว่าไม่ปรากฏความกำเริบหรือเศรษฐีตอบว่าไม่ปรากฏความทุเลาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่เป็นสำนวนที่พระสารีบุตรถามท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีก็ตอบตรงเป็นข้อๆไม่มีประเด็นไหนที่ให้หกตกหล่นเลยถามยังไงก็ตอบว่าเป็นอย่างเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็บอกอาการเสร็จแล้วท่านเศรษฐีก็รายงานอาการว่ามันเป็นยังไงที่ว่ามันทุกขเวทนาหนักนี่มันเป็นยังไงข้อแรกท่านบอกว่าข้าแต่ท่านพระสารีบุตรผู้เจริญลมเหลือประมาณกระทบกระหม่อมของข้าพเจ้าอยู่เหมือนบุรุษมีกำลังเอาของแหลมคมทิ่มกระหม่อมฉะนั้นข้าพเจ้าจึงทนไม่ไหวเป็นไปไม่ไหว
ข้อแรกลมกระทบกระหม่อมเหมือนของมีคมเอาของแหลมมาทิ่มกระหม่อมแสดงว่ามันเจ็บแป๊บๆเจ็บบนศีรษะนั่นนะเหมือนใครเอาของแหลมมาทิ่มแทงกระหม่อมฉะนั้นประการที่สองข้าแต่ภาษาดิบุตรผู้เจริญลมเหลือประมาณเวียนศีรษะลมเวียนศีรษะข้าพเจ้าอยู่เหมือนบุรุษมีกำลังขันศีรษะด้วยชนะมั่นโอ้โหบีบมาขันศีรษะก็เอาชนะมาบีบมาข้อแรกเหมือนของแหลมทิ่มแทงข้อสองเหมือนบีบขมับบีบกระหม่อมเนี่ยลมนะอันนี้เป็นธาตุลมข้อที่สามว่าข้าแต่ภาษาริบุตรผู้เจริญลมเหลือประมาณปั่นป่วนท้องของข้าพเจ้าอยู่เหมือนคนฆ่าโคหรือลูกมือคนฆ่าโคผู้ฉลาดใช้มีดแหลมคมควานท้องแห่งว่าปวดท้องมากหนึ่งปวดหัวเหมือนของมีคมมาทิ่มแทงสองบีบขมับสามปวดท้องอย่างมากทั้งปวดหัวทั้งปวดท้องเลยนะประการที่สี่ข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญความร้อนในกายของข้าพเจ้าเหลือประมาณเหมือนบุรุษมีกำลังสองคนจับบุรุษมีกำลังน้อยกว่าที่แขนแล้วเอาไปนาบเอาไปย่างที่ฐานเพลิงข้าพเจ้าจึงทนไม่ไหวนี่อาการก็เป็นอาการที่เกี่ยวกับธาตุลมและธาตุไฟอืม ลมนี่ก็เสียดแทงกระหม่อมอืมลมบีบศีรษะนี่ปวดหัวอย่างแรงแล้วก็ลมก็ปวดท้องอย่างแรงนี่เป็นธาตุลมปวดหัวปวดท้องเป็นธาตุลมส่วนธาตุไฟก็ร้อนอืมเหมือนมีใครเอาไปย่างไฟนั่นนะอันนี้ก็อาการของคนที่ป่วยเนี่ยหนักนะแล้วก็แสดงว่า ธาตุนะธาตุของท่านเศรษฐีเนี่ยกำเริบในที่นี้ก็บ่งชัดว่าเป็นธาตุลมและธาตุไฟธาตุลมนี้ก็ทำให้ปวดหัวอย่างแรงปวดท้องอย่างแรงแล้วก็ธาตุไฟก็ทำให้ร่างกายเร่าร้อนทุกขเวทนาอย่างหนักเลยนะอาการหนักเลยแหละต่อจากนั้นพระสารีบุตรจึงกล่าวกับท่านเศรษฐีว่าท่านขหบดี เพราะฉะนั้นแลท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นจักสุและวิญญาณที่อาศัยจักสุจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นโสตะและวิญญาณที่อาศัยโสตะจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นคณะและวิญญาณที่อาศัยคณะจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นชิวหาและวิญญาณที่อาศัยชิวหาจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นกายและวิญญาณที่อาศัยกายจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นใจและวิญญาณที่อาศัยใจจักไม่มีแก่เรานี่ท่านพระสารีบุตรก็แสดงถึงอายตนะภายในหกต่อไปท่านพระสารีบุตรแสดงต่อไปอีกหมวดหนึ่งค
เขาก็แยกเป็นหมวดนะท่านภาษาริบุตรแสดงอีกหมวดหนึ่งว่าเราจักไม่ยึดมั่นรูปและวิญญาณที่อาศัยรูปจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นเสียงและวิญญาณที่อาศัยเสียงจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นกลิ่นและวิญญาณที่อาศัยกลิ่นจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นรสและวิญญาณที่อาศัยรสจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นโผฏฐัพพะและวิญญาณที่อาศัยโผฏฐัพพะจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นธรรมารมณ์และวิญญาณที่อาศัยธรรมารมณ์จักไม่มีแก่เราหมวดนี้พระสารีบุตรแสดงอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ต่อไปพระสารีบุตรแสดงอีกหมวดหนึ่งว่าท่านข้าบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นจักษุวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยจักษุวิญญาณจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นโสตวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยโสตวิญญาณจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นฆานวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยฆานวิญญาณจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นชิวหาวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยชิวหาวิญญาณจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นกายวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยกายวิญญาณจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นมโนวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยมโนวิญญาณจักไม่มีแก่เราข้อนี้มีวิญญาณและมโนวิญญาณญาติโยมสาธุชนนะคำว่าวิญญาณในที่นี้แสดงว่าในที่เนี้ยวิญญาณเนี่ยเป็นคำรวมๆวิญญาณเนี่ยเป็นตัวรู้แล้วก็รู้รู้อะไรเนี่ยรู้จักขุรู้จักขุรู้โสตะรู้โคหานะรู้ชิวหารู้กายเสร็จแล้วก็มารู้ใจนี่นะแสดงว่าวิญญาณมโนวิญญาณรู้ใจอืมแล้วก็มโนวิญญาณนี่ก็เป็นที่ก็ต้องไปเอ่อมีวิญญาณอะเป็นตัวรู้แล้วก็เป็นรู้ทุกอันเลยในบรรดาเนี่ยวิญญาณเนี่ยก็รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะแล้วก็รู้มโนวิญญาณหมวดนี้ก็แสดงวิญญาณหกภาษาริบุตรแสดงผัสสะอืมผัสสะหกภาษาริบุตรแสดงว่าท่านทาบดีเพราะฉะนั้นแลท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นจักษุสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยจักษุสัมผัสจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นโสตสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยโสตสัมผัสจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นฆานสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยฆานสัมผัสจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นชิวหาสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยชิวหาสัมผัสจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นกายสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยกายสัมผัสจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นมโนสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยมโนสัมผัสจักไม่มีแก่เราหมวดนี้ภาษาริบุตรแสดงผัสสะหกก็คือผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหมวดต่อไป
แสดงเวทนาหกท่านทบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นเวทนาเกิดแต่จักขุสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยเวทนาเกิดแต่จักขุสัมผัสจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นเวทนาเกิดแต่โสตสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยเวทนาเกิดแต่โสตสัมผัสจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นเวทนาเกิดแต่ฆานสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยเวทนาเกิดแต่ฆานสัมผัสจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นเวทนาเกิดแต่ชิวหาสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยเวทนาเกิดแต่ชิวหาสัมผัสจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นเวทนาเกิดแต่กายสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยเวทนาเกิดแต่กายสัมผัสจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นเวทนาเกิดแต่มโนสัมผัสและวิญญาณที่อาศัยเวทนาเกิดแต่มโนสัมผัสจักไม่มีแก่เราหมวดต่อไปภาษาริบุตรแสดงธาตุหกดูก่อนคายบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นธาตุดินและวิญญาณที่อาศัยธาตุดินจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นธาตุน้ำและวิญญาณที่อาศัยธาตุน้ำจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นธาตุไฟและวิญญาณที่อาศัยธาตุไฟจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นธาตุลมและวิญญาณที่อาศัยธาตุลมจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นอากาศธาตุและวิญญาณที่อาศัยอากาศธาตุจักไม่มีแก่เราจักไม่ยึดมั่นวิญญาณธาตุและวิญญาณธาตุและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณธาตุจักไม่มีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาถึงธาตุสี่เมื่อกี้ในบรรดาธาตุเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมและยังมีอากาศธาตุและวิญญาณธาตุเป็นหมวดนี้ภาษาริบุตรแสดงธาตุหกแต่ในบรรดาธาตุหกเนี่ยธาตุที่ปรากฏชัดหรือเกี่ยวข้องเฉพาะในเรื่องนี้นะก็มีปฐวีธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุและวิญญาณธาตุที่ปรากฏชัดนะจริงๆแล้วในบรรดาธาตุหกเนี่ยมันมีครบแหละแต่ว่าที่มีเกี่ยวข้องหรือปรากฏชัดในเรื่องนี้ก็มีธาตุดินเพราะว่าในบรรดาธาตุทั้งหมดเนี่ยมันต้องอาศัยธาตุดินต้องมีธาตุดินธาตุดินก็คือรูปนามขันธ์ห้าของตัวท่านเศรษฐีเนี่ยก็คือมีธาตุดินแหละแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าวาโยธาตุวาโยธาตุทำให้ปวดหัวอย่างแรงเวียนศีรษะอย่างแรงอาการของการปวดหัวก็เหมือนของคมมาทิ่มแทงการที่สองเหมือนบีบขมับอย่างรุนแรงแล้วก็ประการที่สามก็คือปวดท้องอย่างรุนแรงนี่คืออาการของธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟก็คือร้อนร่างกายเร่าร้อนอย่างรุนแรงนี่ก็คือธาตุลมและธาตุไฟกำเริบทั้งธาตุลมและธาตุไฟก็ต้องอาศัยธาตุดินในเมื่อมีธาตุลมกำเริบธาตุไฟกำเริบต้องอาศัยธาตุดินแล้วตัวที่รู้รับรู้เวทนาเนี่ยว่ามันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานเนี่ยก็คือวิญญาณธาตุในที่นี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในบรรดาธรรมะที่ภาษาริบุตรแสดงเนี่ยในที่นี้ก็แสดงแบบพิสดารเลย
คือละเอียดยิบเลยแสดงถึงธาตุนะอารมณ์วิปัสสนานั่นเองอ่ะญาติโยมท่านนู้นนะบรรดาที่กล่าวมาเนี่ยเป็นอารมณ์วิปัสสนาทั้งนั้นเลยมีทั้งเวทนามีทั้งเอ่อธาตุมีมีอารมณ์มีทั้งรูปมีทั้งแล้วก็นามธาตุทั้งสี่อายตนะธาตุอายตนะภายในหกภายนอกหกและก็ธาตุหกแล้วก็วิญญาณหกก็อยู่ในนี้วิญญาณหกก็เป็นตัวรู้ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจในบรรดาอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกเนี่ยก็ต้องมีผัสสะอีกอืมอืมตาต้องผัสสะกับรูปถ้าตาไม่ผัสสะรูปวิญญาณก็รู้ไม่ได้เพราะงั้นก็ต้องมีผัสสะเมื่อมีผัสสะก็ต้องมีเวทนาอันนี้นี่ก็คือเป็นกระบวนการของธรรมะที่จะต้องมีเชื่อมโยงต่อกันเป็นเหมือนลูกโซ่นะอายตนะภายในอายตนะภายนอกก็ต้องมีผัสสะแล้วก็มีวิญญาณมีเวทนารับรู้อารมณ์ต่อไปท่านภาษาริบุตรก็จะแสดงขันธ์ห้าความว่าดูก่อนท่านคหบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นรูปและวิญญาณที่อาศัยรูปจักไม่มีแก่เราพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นเวทนาและวิญญาณที่อาศัยเวทนาจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นสัญญาและวิญญาณที่อาศัยสัญญาจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นสังขารและวิญญาณที่อาศัยสังขารจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณจักไม่มีแก่เราญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพอถึงข้อนี้แล้วมีวิญญาณอยู่สองวิญญาณข้อแรกบอกว่าเราจักไม่ยึดมั่นวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณจักไม่มีแก่เราในที่เนี้ยแสดงว่าวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณวิญญาณตัวหนึ่งและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณก็อีกอันหนึ่งในที่เนี้ยก็คือเราจะเห็นว่ามีวิญญาณอยู่สองวิญญาณเราจักไม่ยึดมั่นวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณวิญญาณตัวแรกเป็นเหตุวิญญาณที่อาศัยวิญญาณเป็นผลแสดงว่าจะต้องมีวิญญาณก่อนแล้วก็มีวิญญาณที่อาศัยวิญญาณเพราะฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นเหตุวิญญาณที่อาศัยวิญญาณจึงเป็นผลเปรียบเทียบกับเราจะไม่ยึดมั่นสังขารและวิญญาณที่อาศัยสังขารแสดงว่าวิญญาณเนี่ยมันไปอาศัยสังขารสังขารจึงเป็นเหตุและวิญญาณจึงเป็นผลแล้วก็มาข้อต่อไปก็เหมือนกันเราจักไม่ยึดมั่นวิญญาณและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณแสดงว่าวิญญาณตัวแรกเนี่ยเป็นเหตุแล้ววิญญาณที่ไปอาศัยวิญญาณก็คือเป็นผลต้องอาศัยวิญญาณวิญญาณในที่นี้รู้วิญญาณวิญญาณเนี่ยเป็นตัวรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารและรู้วิญญาณวิญญาณรู้รูปเวทนาสังขารวิญญาณก็คือรู้ตัวเองวิญญาณรู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารรู้วิญญาณ
ก็คือรู้ตัวเองวิญญาณตัวแรกเนี่ยไปรู้สี่ที่เหลือรู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารวิญญาณเป็นตัวรู้แล้ววิญญาณก็รู้วิญญาณอีกแสดงว่าวิญญาณเนี่ยทำหน้าที่รู้แล้วก็รู้ตัวเองด้วยว่าเรากำลังรู้เพราะฉะนั้นขณะที่เรากำหนดว่ารู้หนอรู้หนอเนี่ยเรารู้อะไรเรารู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมเนี่ยวิญญาณเนี่ยเป็นตัวรู้แล้วเราก็กำหนดว่ารู้หนอรู้หนอเนี่ยแสดงว่าเรากำลังรู้ว่าเรารู้รู้ว่าเรากำลังรู้แสดงว่าตัวรู้เนี่ยก็คือวิญญาณแล้วก็รู้วิญญาณว่าเรากำลังรู้วิญญาณตัวแรกคือเป็นตัวถูกรู้วิญญาณรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็รู้ว่าเรากำลังรู้แสดงว่าวิญญาณเป็นตัวรู้และวิญญาณก็รู้ว่าเรากำลังรู้วิญญาณที่รู้คือตัวที่ถูกรู้วิญญาณที่รู้คือนามวิญญาณมีสองมีสองหน้าที่วิญญาณตัวรู้หน้าที่หนึ่งแล้วก็วิญญาณตัวรู้ว่าเรากำลังรู้คือรู้วิญญาณวิญญาณที่ถูกรู้เรียกว่านามวิญญาณตัวรู้อ่ะวิญญาณที่ถูกรู้เรียกว่ารูปวิญญาณที่ตัวรู้เรียกว่านามเพราะฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นทั้งรูปและเป็นทั้งนามเพราะวิญญาณรู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารแล้วก็รู้ตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นวิญญาณที่ถูกรู้เรียกว่ารูปวิญญาณตัวรู้เรียกว่านามวิญญาณจึงเป็นทั้งรูปและนามและวิญญาณตัวรู้เป็นเหตุวิญญาณที่อาศัยวิญญาณเป็นผลญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่แหละก็คือความละเอียดความละเอียดอ่อนของธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพจะต้องพิจารณาไตร่ตรองหลายชั้นพิจารณาด้วยปัญญาที่มีมีพลังเนี่ยหรือว่าปัญญาพละก็ได้นะปัญญาที่มีกำลังหรือกำลังของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าทศพลญาณเนี่ยนะเพราะงั้นทศพลญาณญาณก็คือกำลัง10นะต้องมีกำลังนะปัญญาก็ต้องมีกำลังด้วยนะพละห้านี่พละห้าพละห้าก็เรียกว่าปัญญาพละอ่าถ้าอินทรีย์ก็เรียกว่าปัญญินทรีย์ในที่นี้ถ้าพูดถึงกำลังของปัญญาก็เรียกว่าปัญญาพละปัญญาพละเนี่ยจะต้องใช้ต้องมีมากนะแล้วปัญญาพละจะมีมากได้อย่างไรก็จะต้องเจริญสติเพราะว่าสติเนี่ยสติมาปัญญาเกิดพอเราจิตเป็นสมาธิก็จึงเกิดปัญญาเหมือนกับว่ายถาภูตังปชานาติเนี่ยรู้ชัดตามความเป็นจริงเนี่ยก็คือปัญญาแหละการที่เราจะรู้ชัดตามความเป็นจริงได้ก็ต้องเจริญสตินะเพราะสติมีกำลังก็จะทำให้ปัญญามีกำลังญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่พระสารีบุตรแสดงธรรมะเรียกว่าครอบคลุมไปหมดเลยทั้งอารมณ์วิปัสสนาเนี่ยแล้วก็แสดงละเอียดยิบเลยนะข้อต่อไป
พระสารีบุตรแสดงอารูปอารูปสี่ความว่ากหบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นอากาสานัญจายตนะและวิญญาณที่อาศัยอากาสานัญจายตนะจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นวิญญาณัญจายตนะฌานและวิญญาณที่อาศัยวิญญาณัญจายตนะฌานจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นอากินจัญญายตนะฌานและวิญญาณที่อาศัยอากินจัญญายตนะฌานจักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานและวิญญาณที่อาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจักไม่มีแก่เราต่อไปพระสารีบุตรแสดงโลกนี้และโลกหน้าความว่าข้าพดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นโลกนี้และวิญญาณที่อาศัยโลกนี้จักไม่มีแก่เราเราจักไม่ยึดมั่นโลกหน้าและวิญญาณที่อาศัยโลกหน้าจักไม่มีแก่เราแสดงโลกนี้และโลกหน้าและวิญญาณที่อาศัยโลกนี้และโลกหน้าจักไม่มีแก่เราคำว่าไม่มีโลกนี้และไม่มีโลกหน้าเนี่ยนี่คือถือเอายอดแห่งพระอรหันต์เลยนะนี่ท่านแสดงธรรมถึงสุดยอดเลยนะว่าท่านละหมดเลยนะโลกนี้โลกหน้าเลยนะนี่ท่านแสดงแบบอารมณ์วิปัสสนาละเอียดยิบแล้วก็ถึงที่สุดเลยว่าไม่ยึดมั่นโลกนี้และโลกหน้าแล้วสรุปท่านพระสารีบุตรแสดงสรุปอีกทีว่าดูก่อนหาบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าอารมณ์ใดที่เราได้เห็นได้ฟังได้ทราบได้รู้แจ้งได้แสวงหาและได้พิจารณาด้วยใจแล้วเราจักไม่ยึดมั่นอารมณ์แม้นั้นและวิญญาณที่อาศัยอารมณ์นั้นจักไม่มีแก่เราท่านข้าบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้เถิดท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่ฟังจบแล้วร้องไห้น้ำตาไหลขณะนั้นท่านพระอานนท์นั่งอยู่ด้วยจึงได้ถามท่านเศรษฐีว่าท่านข้าบดีท่านยังอาลัยใจจดใจจ่ออยู่หรืออืมนี่คืออาการนะเออร้องไห้น้ำตาไหลอืมท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกล่าวว่าข้าแต่พระอานนท์ผู้เจริญข้าพระเจ้ามิได้อาลัยมิได้ใจจดใจจ่อแต่ว่าข้าพระเจ้าได้นั่งใกล้พระศาสดาและหมู่ภิกษุสงฆ์ที่น่าเจริญใจมานานแล้วไม่เคยได้สดับธรรมีกถาไพเราะเห็นป่านนี้เลยท่านพระอานนท์จึงกล่าวว่าท่านข้าบดีธรรมีกถาเห็นป่านนี้มิได้แจ่มแจ้งแก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาวดอกแต่ว่าจะแจ่มแจ้งแก่บรรพชิตหมายความว่าธรรมะที่ลึกซึ้งขนาดเนี้ยเขาไม่ค่อยจะแสดงกับคฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาวหรอกแสดงกับบรรพชิตท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีจึงกล่าวว่าข้าแต่พระท่านพระสารีบุตรผู้เจริญถ้าอย่างนั้นขอทำมีคาถาเห็นปานนี้จงแจ่มแจ้งแก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาวบ้างเถิดเพราะว่ามีกุลบุตรผู้เกิดมามีกิเลสในทุลีในดวงตาน้อยมีกิเลสน้อยนะจะเสริมคลายจากธรรมจะเป็นผู้ไม่รู้ธรรมโดยไม่ได้สดับ
ก็คือขอร้องว่าถ้าถ้ายังไงก็แสดงแก่ญาติโยมบ้างเถอะนะก็โอ้โหลึกซึ้งขนาดนี้นะท่านก็สุดท้ายแล้วนะก็ต้องใส่เต็มที่เลยนะจะจะบรรลุไม่รู้แหละต้องแสดงถึงพระอรหันต์เลยอืมแสดงถึงอายตนะภายในภายนอกนะถึงไม่ยึดมั่นโลกนี้โลกหน้าแหละก็คือสุดยอดไปเลยอ่านี่แสดงว่าเต็มที่แล้วนะครั้งนั้นแลท่านพระสารีบุตรและท่านพระอานนท์กล่าวสอนพระอนาถบิณฑิกาเศรษฐีอย่างนี้แล้วลุกออกจากอาสนะหลีกไปก็กลับมาในเจรจากันแล้วนี่พอถึงตอนนี้แล้วก็แสดงว่าท่านเศรษฐีนี่ไม่ได้ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยตามที่มีแต่เดิมใช่ไหมท่านก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ขณะที่ฟังอยู่เนี่ยท่านตั้งใจฟังอยู่เนี่ย แสดงว่าท่านไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยหรือว่าความเจ็บความป่วยที่บอกว่าปวดหัวปวดท้องอะไรยังหนักอะไรนึงเวียนศีรปวดเสียนเวียนกร้าวเหมือนของแหลมมาทิ่มแทงกระหม่อมเหมือนเอาใครเอาครีมมาบีบกระหม่อมบีบกระหมับแล้วก็ปวดท้องอย่างแรงเนี่ยแสดงว่าอาการนี่มันลดลงไปแล้วหรือว่ามันไม่เจ็บแล้วท่านจึงสามารถที่จะใส่ใจ ถึงคำสอนของพระสารีบุตรได้ชัดเจนแจ่มแจ้งจริงๆเลยหรือว่านี่จะเป็นอุบายของพระสารีบุตรแสดงธรรมลึกซึ้งให้ท่านเศรษฐีเนี่ยจิตใจของท่านเศรษฐีเนี่ยตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังคำสอนของพระสารีบุตรเนี่ยประเภทแบบใจจดใจจ่อแล้วพิจารณาตามไปด้วยเนี่ยในเมื่อจิตเนี่ยมันมาจดจ่ออยู่กับ คำสอนของพระสารีบุตรเนี่ยทำให้จิตเนี่ยมันมันลืมไปมันละไอ้เวทนาหรือความรู้สึกที่มันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานเนี่ยมันละอันนั้นไปแล้วมันก็มาจับเอาอันนี้อืมความรู้สึกอืมรู้ได้เนี่ยอืมก็คงจะอ่าไม่หายไปเลยหรือก็เบาลงไปอะคือทิ้งอันนั้นไปแล้วคือลืมไปแล้ว ลืมไปว่ามันเจ็บมันปวดมันปวดหัวปวดท้องอะไรขนาดหนักนะลืมไปแล้วจิตใจเนี่ยมันมาจดมาจ่อมาฟังขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์อะไรทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมทั้งอรูปฌานเนี่ยก็ฟังแล้วก็ฟังเสร็จนี่น้ำตาไหลเลยเนี่ยอืมน้ำตาไหลก็คงจะปลื้มปิติอะนะโอ้โฮธรรมะของท่านนี่ ลึกซึ้งเหลือเกินนะไพเราะเหลือเกินคำว่าไพเราะในที่นี้หมายความว่าลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพไม่เคยฟังไม่เคยฟังขนาดนี้เลยนะอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยท่านก็คงจะเป็นมีงานยุ่งอะไม่ค่อยได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเท่าไรหรอกอืมแต่ว่าก็เคยไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ ก็ฟังอยู่บ่อยอะจะบอกว่าไม่ฟังก็ฟังอยู่นะแต่ว่าธรรมะแต่ละที่เนี่ยก็ถือยังไม่ถึงเวลาที่จะแสดงแบบนี้นะเรียกว่าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีไม่เคยฟังเลยแบบนี้นะแสดงว่าพุทธเจ้าไม่ได้เทศน์แบบนี้หรือเทศน์แต่ว่าท่านเศรษฐีไม่ได้มาฟังอืมพระสารีบุตรจะเอามาจากไหนล่ะก็จะต้องฟังมาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละพระพุทธเจ้าก็เทศน์อยู่แต่ท่านเศรษฐีไม่ได้ฟัง แต่ว่าคราวเนี้ยพระสารีบุตรก็มาเทศน์ให้ฟังเลยก็ชัดเจนไปเลยจะบอกว่าไม่ได้ฟังไม่ได้นี่ตั้งใจมาเทศน์
เรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ก็ต้องฟังแหละนะ พอฟังแล้วก็ โอ้โฮ ลึกซึ้งมาก สุขุมคัมภีรภาพมาไพเราะเหลือเกิน อืม ก็บอกว่า ท่านอานนท์ก็บอกว่า "ท่านเศรษฐี ยังอะไรใจจดใจจ่ออยู่เหรอ? อืม ยัง ยังห่วง ร่างกายอยู่เหรอ? ยังห่วงรูปนามขันธ์ห้า ยังห่วงอะไรต่ออะไรอยู่อีกเหรอท่านเศรษฐี?" ท่านบอกว่า "ไม่ได้ห่วงหรอก ไม่ได้อะไรหรอก แต่เพียงแต่ว่า ไม่เคยฟัง ไม่เคยฟังคำ ที่ ไพเราะขนาดนี้เลย แจ่มแจ้ง ชัดเจน สุขุมคัมภีรภาพ" พระอานนท์ก็บอกว่า "ท่านเศรษฐี ธรรมแบบเนี้ย เขาไม่ ไม่ได้ ไม่แจ่มแจ้งกับขนาดผู้นุ่งผ้าขาวหรอก ถ้าแจ่มแจ้งกับบรรพชิต เขาแสดงกับพระ เขาไม่แสดงกับโยม" ท่านเศรษฐีก็เลยขอร้องว่า "ขอให้แสดงกับโยมบ้าง" เพราะว่าโยมที่เขาเข้าใจก็มีอยู่ นี่แสดงว่าท่านเศรษฐีก็เข้าใจนะ พอ อ้าว เป็นว่าเข้าใจแล้ว รู้เรื่องแล้ว ท่านพระสารีบุตรและพระอานนท์ก็กลับวัด ต่อจากนั้นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เมื่อท่านพระสารีบุตรและพระอานนท์กลับไปไม่นาน ก็ทำกาลกิริยา ก็คือ ได้ถึงแก่อสัญกรรม เข้าถึงสวรรค์ชั้นดุสิต ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตอะนะ นี่ชัดเจนนะ สูตรเนี้ยชัดเจนเลย ไม่ต้องสงสัยเลยบอกว่า แล้วท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ย ตายแล้วไปเกิดที่ไหนเนี่ย นี่ชัดเจน สูตรนี้ชัดเจนมาก ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยแล้ว ชัดเจนอยู่แล้วว่า พอท่านเสียชีวิตแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตเลย ไม่ต้องถามนะ พอไปเกิดที่ไหนเนี่ย สูตรนี้ชัดเจน พอล่วงปฐมยามไปแล้ว ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ก็เป็นเทวดาแหละ เป็นเทพบุตรเนี่ย มีรัศมีงาม ส่องพระเชตวันให้สว่างไสวทั่วพระอาราม เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังเชตวันทั้งปวงให้สว่างไสวนะ เทพบุตรก็มาปรากฏ มาเฝ้าพระพุทธเจ้านั่นแหละ ยืน ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลกล่าวเป็นพระคาถาเหล่านี้ว่า พระเชตวันนี้มีประโยชน์ อันสงฆ์ผู้แสวงบุญอยู่อาศัยแล้ว อันพระองค์ผู้เป็นธรรมราชาประทับ เป็นที่เกิดปิติแก่ข้าพระองค์ สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ด้วยธรรม5อย่างคือ กรรม 1 วิชชา 1 ธรรม 1 ศีล 1 ชีวิตอุดม 1 ไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยใครหรือด้วยทรัพย์ เพราะฉะนั้นแล บุคคลผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ของตน พึงเลือกเฟ้นธรรมโดยแยบคาย จะบริสุทธิ์ในธรรมนั้นได้ด้วยอาการนี้ พระสารีบุตรนั้นแล ย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ด้วยศีลและด้วยความสงบ เป็นความจริงภิกษุพูดถึงฟังแล้ว จะอย่างยิ่งก็เท่าพระสารีบุตร คาถานี้ท่านเทวดาเทพบุตร ก็ได้ชมเชยพระเชตวัน ว่าเชตวันนี่มีประโยชน์นะ มีพระพุทธเจ้าประทับอยู่นะ แล้วก็ผู้จะบริสุทธิ์ได้ก็ด้วยกรรม วิชชา ธรรม ศีลและชีวิตอุดม ไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยทรัพย์ เสร็จแล้วก็ชมพระสารีบุตรว่า บรรดาภิกษุผู้ถึงฝั่งคือสูงสุดและคือบรรลุพระอรหันต์เนี่ย ก็เท่าพระสารีบุตรนะ
แต่อย่างยิ่งก็คือเท่าพระสารีบุตรไม่มีใครเกินพระสารีบุตรเนี่ยในบรรดาสาวกนะภิกษุนะก็ไม่มีใครเกินพระสารีบุตรนะพระสารีบุตรนี่ยอดเยี่ยมนะก็คือชมพระสารีบุตรนั่นเองท่านอนาถบิณฑิกะเทพบุตรนะกล่าวดังนี้แล้วพระศาสดาทรงพอพระทัยต่อจากนั้นท่านเทวดาเนี่ยเทพบุตรนั้นก็ได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าทำทักษิณแล้วก็หายตัวไปนี่ขนาดเป็นวาสกนะป่วยหนักมาไม่ได้มาลาไม่ได้แต่พอเป็นเทวดาแล้วมาได้นะมาพอล่วงปฐมยามไปแล้วก็คือมัชชิมยามก็คือมาประมาณตอนเที่ยงคืนเที่ยงคืนก็ส่วนมากเทวดาก็จะมาเฝ้าพระพุทธเจ้านะและวันนี้เทวดาท่านท่านชื่อเดิมท่านก็ชื่อเดิมท่านชื่อสุทัศน์เดิมท่านชื่อสุทัศน์อนาถบิณฑิกาเทพบุตรหรือว่าเดิมก็เทพบุตรสุทัศน์เดิมท่านชื่อสุทัศน์ถ้าใครจะเรียกสุทัศน์นี่ก็แสดงว่าเป็นชื่อเดิมของท่านก็มาลาพอเป็นเทวดาแล้วมาลาได้แล้วก็มากล่าวคาถาแล้วก็ชมพระสารีบุตรแล้วก็กลับไปพอรุ่งราตรีพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสบอกกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อคืนนี้ล่วงปฐมยามไปแล้วมีเทพบุตรตนหนึ่งมีรัศมีงามส่องพระเชตวันให้สว่างไสวเข้ามาหาเราอย่างที่อยู่พิวาทแล้วได้ยืนหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งพอยืนเสร็จเรียบร้อยแล้วได้กล่าวคาถานี้กับเราและก็ได้ชมเชยพระสารีบุตรต่อจากนั้นพระอานนท์ก็กราบทูลว่าพระเจ้าข้าก็แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญเทพบุตรนั้นคงจักเป็นอนาถบิณฑิกะเทพบุตรเป็นแน่เพราะว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยได้เลื่อมใสท่านพระสารีบุตรเป็นอย่างมากพระศาสดาตรัสว่าถูกแล้วอานนท์ที่เธอคาดคะเนน่ะที่เธอพูดน่ะถูกต้องแล้วเป็นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหรือสุทัศน์เทพบุตรเนี่ยก็เขาก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตแล้วดุสิตก็เป็นชั้นเทวดาชั้นที่สี่เนี่ยพระผู้เป็นพระเจ้าได้ตรัสดังนี้แล้วพระอานนท์จึงชื่นชมยินดีภาษิตของพระผู้เป็นพระเจ้าอธิบายขยายความเทศนาของภาษาริบุตรแสดงถึงอายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกวิญญาณหกผัสสะหกเวทนาหกธาตุหกขันธ์ห้าและอรูปสี่โลกนี้และโลกหน้าแล้วก็สรุปใส่ไว้ในความเป็นพระรหัสด้วยอำนาจรูปที่ตาเห็นเสียงที่หูได้ยินกลิ่นที่จมูกได้กลิ่นรสที่ลิ้มรสโผฏฐัพพะที่กายได้ทราบและธรรมอารมณ์ที่รู้ได้โดยใจซึ่งท่านเศรษฐีก็ยังไม่เคยฟังก็ได้ฟังญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสูตรนี้ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าอย่างแรกท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยทำบุญมากนะขนาดได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในด้านหายกเนี่ยนะบั้นปลายของชีวิตนะเขาทุกขเวทนามากนะทุกขเวทนานี่ก็เป็นยังไงนะเขาอธิบายว่าปวดหัวเหมือนกับมีของแหลมมาทิ่มแทงกระหม่อมก็เจ็บจี๊ดเลยนะเหมือนเสียดแทงนะอาการเหมือนเสียดแทงกระหม่อมปวดเนี่ยเหมือนเหล็กแหลมมาทิ่มแทงกระหม่อมอาการที่สองเหมือนบีบเหมือนใครเอาคาเนาะมาขันมันก็บีบนะ
บีบศีรษะเวียนหัวอืมอืมนี่อาการก็เป็นธาตุลมทั้งเขาบอกว่าธาตุลมเนี่ยอ่าบีบขมับแล้วก็ทิ่มแทงเสียดแทงประการที่3ก็ธาตุลมอีกอะปวดท้องอย่างแรงอืมแล้วก็ประการที่4ธาตุไฟกำเริบมาเพราะงั้นคนที่ป่วยอาพาธเนี่ยก็คือธาตุ4นี่แหละกำเริบแต่ว่าจะธาตุไหนล่ะในบรรดาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยในที่นี้ธาตุธาตุลมกับธาตุไฟ เพราะฉะนั้นคนที่เจ็บป่วยไม่สบายนี่ก็คือคนที่ธาตุกำเริบปกติธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยมันก็จะมีเท่าๆกันแต่พอธาตุใดธาตุหนึ่งนี่มันกำเริบเนี่ยมันก็อย่างคนไม่สบายเป็นไข้นี่ก็ตัวร้อนตัวร้อนนี่ก็แสดงว่าธาตุไฟมันกำเริบแล้วเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแสดงว่าธาตุไฟเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอแล้วเดี๋ยวไฟแรงเกินไปมันก็ร้อนพอไฟอ่อนเกินไปมันก็หนาวเพราะงั้นอาการร้อนก็ดีอาการหนาวก็ดีก็เกิดจากธาตุไฟถ้าธาตุไฟแรงเกินไปมันก็ร้อนธาตุไฟเบาไปมันก็หนาวอืมนี่แหละส่วนมากก็ธาตุไฟนี่แหละธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมลมนี่ก็มีมีอานุภาพมากนะธาตุลมเนี่ย แสดงว่าที่มีบทบาทมากที่สุดในร่างกายคนเรานี่ก็คือธาตุไฟกับธาตุลมอืมธาตุลมนี่ก็ทำให้ปวดท้องปวดหัวนี่แสดงว่าธาตุลมกำเริบแล้วก็ร้อนนี่ก็ธาตุไฟแล้วก็อาจจะมีธาตุอื่นๆน่ะธาตุน้ำก็คงจะมีอาการเป็นอย่างอื่นส่วนธาตุดินก็อ่าเป็นที่รองรับของธาตุทั้ง3อยู่แล้วอืมอาการที่ปรากฏเนี่ยส่วนอากาศธาตุและวิญญาณธาตุก็คงจะไม่มีบทบาทอะไรมาก ก็คงจะไม่กำเริบอะไรล่ะอากาศมันก็เป็นส่วนอากาศวิญญาณก็แค่รับรู้เฉยๆส่วนธาตุที่มีบทบาทมากที่สุดในตัวเราเนี่ยก็คือธาตุ4นี่แหละดินน้ำไฟลมนี่แหละเขาเรียกว่ามหาพูดเนี่ยอ่ามหาพูดก็หลอกลวงเหล่าสัตว์ด้วยรูปพรรณสันฐานที่น่าใคร่เนาะน่าพอใจอันนั้นก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะเป็นอีกชั้นหนึ่งแต่ในที่นี้ธาตุธาตุ4นี่กำเริบและภาษาริบุตรก็แสดงทั้งในอย่างอาจนะภายในเอ่อภาย6นอก6นี้ก็เป็นอายนะ12ก็คือเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเหมือนกันวิญญาณ6แล้วก็ผัสสะเวทนาธาตุ18แล้วก็ขันธ์5อืมมีอรูป4ด้วยโลกนี้โลกหน้าก็เป็นอันว่าเรื่องเจ็บป่วยไม่สบายก็คงจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระอรหันต์ก็ยังจะเจ็บป่วยไม่สบาย แต่ก็เป็นตั้งข้อสังเกตว่าพระอรหันต์ป่วยเนี่ยไม่สบายนะพระพุทธเจ้าก็ให้กำหนดสัญญา10บ้างอ่าสสกำหนดโพชฌงค์7บ้างแล้วก็กำหนดส่วนมากจะเป็นโพชฌงค์7นะเป็นโพชฌงค์7แล้วก็มีสัญญา10นี่เฉพาะคิริมานนทะอาเฉพาะสัญญา10 ส่วนมากเช่นที่เป็นพระมหาโมคคัลลานะก็ดีพระมหากัสสปะมหาจุนทะอาอย่างงี้แล้วก็อีกหลายท่านที่ท่านเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะแสดงโพชฌงค์7อืมให้พิจารณาโพชฌงค์7ส่วนสัญญา10นี่เฉพาะนะเฉพาะคิริมานนทะคิริมานนทสูตรนะที่แสดงสัญญา10 แสดงว่าพอพิจารณาโพชฌงค์7นะเอาสรุปว่าเป็นโพชฌงค์7แล้วกันพิจารณาโพชฌงค์7เนี่ยอาพาธก็หายแสดงว่าไม่ต้องกินยาสิอืมเราลองลองลองทำดูนะว่าแต่ก็ต้องกินยานะ
กินยาก็ต้องกินจะมาจะเจริญโพชฌงค์ 7อย่างเดียวนี่ก็จะไม่กินยาไม่ได้เดี๋ยวจะมาโทษว่าเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกินยาอย่างงั้นไม่ได้กินยาก็ต้องกินยาก็ต้องไปหาหมอตามกฎหมายนะอืมอืมตามกฎหมายถ้าเกิดว่าเขาเจ็บป่วยไม่สบายไม่พาไปหาหมอนี่อาจจะมีความผิดได้นะถ้าตามกฎหมายต้องพาไปหาหมอก่อนไปถ้ากับหมอบอกว่า ไม่มีทางรักษาแล้วอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ยังไงต้องไปหาหมอก่อนแต่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเขาเขาใช้พิจารณาธรรมะกันนะโพชฌงค์ 7เป็นหลักเลยก็เห็นว่าอาพาธก็หายอืมอืมถ้าเป็นเราจะต้องเอาลองเอามาใช้ดูว่าเอ๊ะสมัยนั้นเขาพิจารณาโพชฌงค์ 7เนี่ยพิจารณายังไงอืม ก็ลองเอามาพิจารณาดูแล้วก็โดยเฉพาะที่เป็นเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยก็อาจจะมีกรรมเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ใช้วิธีว่าปฏิบัติธรรมบางคนนี่เจ็บป่วยไม่สบายนะก็ปฏิบัติธรรมก็หายนะก็หายมาเยอะแล้วก็รอดชีวิตมาได้ก็เพราะว่ามีบุญน่ะเนี่ยเรียกว่ายังมีบุญอยู่ และในที่นี้ก็พูดเฉพาะท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีท่านก็ก่อนที่จะท่านบั้นปลายของชีวิตท่านก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานมากนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามาพิจารณาว่าโอ้เราก็ไม่ได้ทำบุญเท่าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนะทำบุญบ้างเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เท่าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีแล้วเราจะไม่เจ็บไม่ป่วยเหรอจะไม่ทุกข์ทรมานเหรอแล้วทุกข์ทรมานทำยังไงอะ ก็ต้องลองใช้วิธีนี่แหละก็คือฟังธรรมะนี่ท่านพระสารีบุตรนี่ท่านก็แสดงธรรมะแบบวิปัสสนาภูมิเลยละเอียดเลยลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพทำให้ท่านเศรษฐีเนี่ยตั้งใจฟังตั้งใจฟังแล้วก็อาจจะลืมอาการเจ็บป่วยนั้นไปเลยมัวสนใจเรื่องธรรมะก็อาจจะเหมือนกับพระสารีบุตรเนี่ยให้ยา ให้ยาแก้ปวดนั่นเองแต่ยาแก้ปวดของพระสารีบุตรเนี่ยก็คือธรรมะเนี่ยธรรมโอสถน่ะธรรมโอสถของพระสารีบุตรเนี่ยก็คือให้ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี้หายเจ็บปวดไปเลยก็หมดสนจะลืมเจ็บปวดไปแล้วก็มาสนใจธรรมะแทนนั่นก็คือธรรมโอสถนั่นเองอาการเจ็บปวดของท่านอนาถนี่ก็อาจจะหายเป็นปิดทิ้งหรือว่า ทุเลาลงไปได้บ้างทำให้ท่านเศรษฐีเนี่ยได้เข้าใจในธรรมะอย่างลึกซึ้งที่พระสารีบุตรได้แสดงเสร็จแล้วบั้นปลายของชีวิตเมื่อท่านได้ทำกาลไปแล้วท่านก็ไปเกิดในเป็นสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยก็สูตรนี้ชัดเจนไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านอนาถาสิ้นสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยไปเกิดที่ไหนเขาบอกไว้ชัดเจนว่าดุสิตชั้นดุสิตส่วนท่านอื่นนี่ก็ต้องไปหาหลายๆที่เนี่ยว่าอืมยังไงไปเกิดที่ไหนอะไรเงี้ยแต่สูตรนี้แสดงว่าท่านเศรษฐีเนี่ยเสียชีวิตขณะที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่พระสารีบุตรก็อยู่พระอานนท์นี่อยู่แน่นอนอืม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อฟังสูตรนี้แล้วก็มีได้พิจารณาไตร่ตรองว่าธรรมะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีสามารถที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ถึงแม้ไม่พ้นทุกข์ได้ก็ได้มีปิติยินดีแล้วก็ไปสู่สุคติสวรรค์ชั้นวิมานตามที่เราต้องการหรือเราอยากจะหลุดพ้นไปเลยก็สามารถทำได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแต่การบรรยายธรรมในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยใจให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า
ในหน้าที่การงานเจริญด้วยจตุรพิทธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเทิน